สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ นะคะเจอกันกับน้องแนนเสรีไทยรถสวยอีกแล้วนะคะวันนี้ฤกษ์งามยามดีนะส่งมอบรถกันอีกแล้วนะคะกับรถวิ่งงานตอนเดียวติดตู้ทึบนะคะวันนี้น้องแนนขออนุญาตพี่กบนะคะสวัสดีค่ะนะขออนุญาตถามเลยละกันนะคะพี่กบเห็นรถของเราจากช่องทางไหนคะ จากเพจของFacebook ครับ เพจ Facebook ครับ ที่ ผม สาขาสุราษฎร์ใช่ไหม ใช่ครับผม ติดตามเพจด้วย ใช่ครับ นะคะแล้ววันนี้ก็คือมาดูรถตัวจริง ใช่ครับ เป็นยังไงบ้างคะ รถสภาพดี แล้วก็การคุยการให้บริการดีมาก อ๋อ แล้ว ขอบพระคุณ รับ มาก ผ ๆเลย รับ ค่ะ แล้วก็ดูแลแล้วก็การมอบรถสมบูรณ์แบบไม่มีปัญหาอะไรครับ สวยงามเลยทีเดียว ครับ นะ ครั คะ บ ถูกตรงปกเลยออกยากไหมคะพี่ ไม่ยากครับไม่ ไม่ยาก การบริหารจัดการการช่วยดูแลลูกค้าดีมาก ขอบพระคุณ ครับผม มากๆเลยนะ ครั คะ บผม วันนี้ทีมงานเสรีไทยรถสวยนะคะ ครับ ก็ขอขอบพระคุณพี่กบและครอบครัวมากๆเลย ขอบคุณมาก ที่เลือกซื้อรถกับเรานะ ครั คะ บ วันนี้รับรถไปแล้วก็ขอให้กิจการรุ่งเรืองนะคะ เงินทองไหลมาเทมาเฮงๆรวยๆนะคะ ครับ ขอบพระคุณ ขอบคุณครั ค่ะ บ